ยงเงินไปแล้วสภาพครับแบกหนึ่งนั่นเป็นงานแสดงครับผมมูฟมาทำมูฟจะนอนกับทีมเมียถึงแล้วโอ้ยฮอลแบงฮอลแล้วโอ้โหถึงแล้วครับนี่มาก่อนกันไม่ก้มหน้าอยู่กว่าพึ่งกำผัดได้ไม่พอได้หัวไปเพื่อนคนละทางวะเอาบริยางไปนี่วะเราเมียทุกทีใช่ลูกเมื่อมองเราขี่เราคนเลยบอกไว้มูผมบอกไว้ครับยางไม่พูดแหละเขาจอดล่องหมดแหละโอ้ยคือดินแล้วครับแล้วนะครับนี่กำลังจะไปชมสัตว์นอนก่อนมาแบ่งจะได้กูจะแบกเลยฮัลโหลไปแล้วมีบ้านพ่อบ้านแม่บ้านลูกของผมโอ้ยนู่น3 วันเป็นช่วงเวลาที่เป๊ะมากแค่20 นาที1 ชั่วโมงอยู่4 5 30ไอ้ห้วยแต่ต้องใช่โปกำลังรีคอร์ดอยู่ต้องยิ้มทำไมเนี่ยดีด้านะดีมาด้านะไม่สวยว่ะวันนี้ว่าห้างนี่นะต้องลองพูดโกโก้สต็อปดูความจริงlike a Hellcat. อ้วนโภชนาไฮไลท์อะไรจัดไปครับ like a Hellcat. เ
มันจากเวทีงานแต่งมันละแต่แก้เท่านี้แหละแต่มันบานมันที่เร็วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงน้ำตกเจ็ดสีนะครับก็มีลีลาเด็ดโชว์นิดๆหน่อยๆให้ดูเมื่อกี้อัดคลิปได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเราจะเอาไปลงคลิปเตือนใจรู้สึกว่าจะฝากสับตะไคร้ด้วยกระทืบไปด้วยรีพอร์ตถึงจุดชมวิวแล้วนะครับพิกัด 48 คิว 0388834 2007 822 N แจ้งไปรถด้วย